There's over 1 million people here. Look at all these readers at the Bangkok Book Show. Your book being featured here next year. Amazing for 10 days. Here at the 53rd National Book Show in Bangkok. There's 50,000 people in there. Let's go. Let's go. Ultra Processed People นะครับอร่อยลวงตายนะครับที่เขาจะพาเราไปดูนะครับว่าอาหารสำเร็จรูปที่เรากินทุกวันเนี่ยเราเลี่ยงมันไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับพวกไส้กรอก เราไปดูนะครับว่าอาหารสำเร็จรูปที่เรากินทุกวันเนี่ยเราเลี่ยงมันไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับพวกไส้กรอกอาหารเม็ดต่างๆนะครับแต่ว่าเราจะอยู่และรับมือกับมันได้ยังไงเขาบอกเราถึงผลเสียของมันนะครับแล้ววิธีปรับตัวที่ทำให้เราสามารถใช้ชีวิตกับสิ่งที่เรากินทุกวันเนี่ยได้เลยครับ Yeah, a lot of times the title becomes famous because of the author. Yeah. It's amazing. There's over 1 million people here. Look at all these readers at the Bangkok Book Show. Your book being featured here next year. Amazing for 10 days.